พอเฮาก็จะยิดหน่อยครับนะตั้งซะโอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องนะไปแล้วไปเล่ลงไปเล่เชือกก่อไม่เยอะละเราก่อครับก่อถ้าจะเช่ไว้เรียบร้อยดูทรงที่ไอ้เพิ่นลงไปแล้วน้ำลึกสักประมาณแอลครับสวัสดีครับผมขอสวัสดีพี่ๆนาๆเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกท่านตัวนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ตัวลูกปลาเล็กๆฟิชชิ่งโมชิครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมได้ปลานาๆทุกท่านนะครับมาเบ็ดปลากันนะที่อ่างเก็บน้ำสปกหมายตอนนี้เนี่ยเราไปได้มากันเป็นเดือนแล้วนะหลังจากที่เรามาเนี่ยก็ปรากฏว่าหญ้าขึ้นเต็มเบอร์เลยครับที่ผมเลือกสถานที่ที่มาวันนี้นะครับก็เนื่องด้วยมี FC นะครับจากเชียงไฮ้นะได้เดินทางมาเบ็ดปลาตัวผมนะซึ่งนั่นก็คือคุณน้าท่านนี้ครับสวัสดีครับผมนี่นาฟุกนะครับผมถ้าท่านใดเนี่ยเคยดูคลิปผมในเมื่อ2 ปีก่อนเนาะครับคือต่อให้นาฟุกได้มาเบสตัวเฮานะครับผมแล้วก็ได้ไปทำคลิปนกกวักซึ่งคลิปตัวท่านนี่ก็สามารถลงได้มันติดไอ้พรบคุ้มครองสัตว์นะก็เลยไม่ได้ลงกันไปนะครับต่อท่านนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ม่วนช่วงหนึ่งเลยนะพอได้ไปดำน้ำไปไอ้อย่างด้วยกันด้วยนะครับที่วันนี้เนี่ยผมก็เลยปานาเพิ่นมาหน้าหมายสปกเพราะว่าหมายอื่นๆเนี่ยคือมันเข้ามาได้นะครับช่วงนี้ฝนตกเป็นช่วงพายุเข้าเนาะเดี๋ยวเขาจะต้องไปลองเบ็ดปลากันดูนะครับผมว่าเขาจะได้ปลาตะกรมจากหมายนี่ก่อนนะถ้าได้เนี่ยผมจะปลานาฟุกเนี่ยไปทำข้าวคั่วที่บ้านโมชิอย่างแน่นอนนะครับเป็นไปดังตามคอนเซปต์ของช่องเฮาปลากินเป็นเรื่องแปลกปลาแปลกเป็นเรื่องธรรมชาติครับผมเอาอย่าเริ่มไปกันเอาก่อนเลยไปทางขวาปุ๊บเลยโอเคกันนี่ไอ้เอาไปจุ๊บมันเลยโอ้โหแม่นครับยำประมาณเกือบเข้าปากพอเฮาก็จะยิดหน่อยครับนะทางซ้ายที่ผมเขาอยู่นี่มันมีก่อโคอยู่ตั้งหน้าเขานะที่หน้าพอดีเลยผมก็เวลาถ้าโดนป่าก็จะยิดหน่อยครับมันอยู่ก่อโคนะเล่ได้อยู่เนอะได้อยู่เนอะแน่นอนเดี๋ยวปลาบึกจะกินนั้นครับผมน้ำเหลือยืมเชือกงูอ่ะดินไหนมันลาเดือนละ2เดือนละลาเดือนโอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องนะไปแล้วโอ้ยเดี๋ยว
เบ็ดต้องเนี่ย ไปแล้ว อะไรวะอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรครับผมปลานินปลานินปลานินโอ้เฮ้ยโอ้โห โคเข้าโคเข้าโค โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โอ้ปลานินอย่างนี้มันดีนมาเน่นนะเบ็ดตกน้ำเลย พูดมาด้วยกันว่ะ นึกว่ายี่โศกแหละอีวะ ล้มกันเลยว่ะแฮมน้อยเดียวได้อ่ะแฮมน้อยเดียวได้ก็จะรุดละเกือบไปแล้วครับเอาละหลังจากเรารอมาประมาณชั่วโมงครับก็แตกปลามาตัวแรกเข้าแล้วนะเอ้ยปลานินไซส์งามๆครับตัวนี้ใหญ่ขนาดโอ้ถือว่าเป็นปลาเปิดประเด็นที่ดีครับมันปลาน้องห้องปลาปี้ถ้าจะขึ้นดีห้องมาตึกปี้ตึงน้องเด็กเกี้ยการเวฟของมาของปักแน่นขนาดนะแต่ว่าลากเอาจนล้มถึงกันกันแล้วอ่ะอันนี้ครับปลาตัวนี้แหละอยากชื่อนะฟุกได้นะนี่นะฟุกอยู่ด้านนี้ครับช่วยผมตักขอบคุณครับเนี่ยแหละเห็นไหมบอกแล้วว่ามันมีไซส์ สุดยอดแน่นอนกำลังใจมาแล้วนะถ้าหันนี่นะเป็นกิโลก็โลนได้ครับผม ปลากินแล้วหมูไปจน กินโฟมนะจ๊ะ ตะกี้นั่งเมากันเขาลืมบดอู้ถึงไหนหัน หมายพี่หน่อยเอาอุดถึงจะไปออนทัวร์อยู่อ่ะ ไอ้ว่าจะไปออนทัวร์ลำปูนเอาป่าอู้เรื่องก็ว่า ละปูนละแปนนี่หายแวบเลย หันไปนี่ก็ว่าวันที่สาไปกะ ไอ้จวนตะกี้ขวาไปขวาเนี่ยเอาซ้ายหน่อยเจ๊ครับมันเหมือนมีที่ แม่นยำมากครับผมโอ้โหเหมือนจับวางเนาะ นั่นแหละไอ้กับหมายว่าทีมมันก่อนทีมก่อนเนี่ยหมด ก็มีสองคู่นะเอา ขอไปอ๋อ อย่าดื้อที่ไหนอย่าดื้อ เป็นสายเลยนายย้อนเต้ยเชือกดูไหมเอาลูกนี่มันขำโถ่เอ้ย โดนคิดเอาตลอดเลยว่ะเฮ้ยยา อะไร ได้อยู่ ข้าวซอยจ้าได้ข้าวซอยซ้ำงามครับข้าวซอยซ้ำงามครับซับแห้งไปหน่อยตอนแรกก็ว่าปฏิดแล้วนะแต่ก็ยังติดอยู่นะครับอันนั้นก็เปิดเราไปทำงานวันจันทร์วันอังคารอยู่ฮะนะมันตอนน้องห้องปฏิเขาถึงดีห้องมันจะตีแต่น้องทำไมแกมันน้อยมันส่วนอย่างมันตัวน้อยอ่ะบ้านลางถือเพน่ะ อันนี้สงสัยถ้าจะขาดสารอาหาร เมื่อกี้ก็พาไก่เฉดอ่ะ มันก็เลยเป็น พอกำปลามานเนี่ยได้กำก็เปิด เนี่ยหิมกับลูกเนี่ยเมื่อกี้นะเ
300กันที่2กันที่2กันที่3กันแรกฟุกเว้ยฟุกใช่แล้วบ่ได้บ่ได้ตัวเอาเลยไปเล่ลงไปเล่เชือกมาแล้วครับผมละออดยังหายมาแล้วเด้อแดงเลยอ่ะโอ้ยใหญ่รอดก่อน โอ้ย ตัวโคตรใหญ่ เดี๋ยวเราเข้าไปเมื่อ ใหญ่ขนาดเลยอ่ะ นี่ครับปลานินเบอร์ไซส์งามๆครับผมทำได้แล้วครับลูกเจียงไฮ้มาบ่ผิดหวังครับบอกแล้วใหญ่กว่าของน้อยแน่นอน กลางแดงครับหางแดงกลางแดงเลยสุดยอดใหญ่มากไม่อยากพลาดเอาลูกปลายหน่อยครับนี่ครับเข้ากระชังเรียบร้อยไม่อยากจะพลาดครับผมIt's the one and only Digo Double G. เละหมดแล้วเขาอยู่มาใส่บททบนักแต่นักว่า มีละปุ๊บปลาเปื้อปะปุ่งเข้าเปื้อหมดมันเหลือ เข้าพักเกษตรเหมือนเดิมตะกี้พยันหันนั้นโฟมแล้วนะปลาต้มปุ๊บปีกขี้เก่าเนาะ กำลังจะไปตู้ ดูมันเลยทำให้เรามีโทรศัพท์เพื่อให้เขาแบบนี้ที่เป็นเจ้าของคาเฟ่ที่ไอ้ใจนะครับหลังจากที่นะเปิ้นได้ป่าไปนะครับผมก็สังเกตหันนักมีเจ้าบ้านเปิ้นเนาะซึ่งไอ้เสื้อแดงนะครับที่นาหันกันเนี่ยคือเปิ้นใส่เป็นไอ้โง่ไม่ก็เป็นรอบนะครับอันใหญ่ขนาดเลยนะซึ่งนี่ก็เป็นแฮมวิธีหนึ่งนักในการซอกป่าหากินนะครับบางทีเปิ้นอาจจะบัถนัดเรื่องเบ็ดเนาะเปิ้นก็ใส่เป็นรอบเป็นไอ้อย่างไปนะซึ่งผมคิดว่าตังปุ้นน่าจะมีโอกาสที่ป่าจะเข้านักกว่าตักของเฮานะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับภาคกระเชียขนาดเลยส่วนตังเฮาเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าถ้าเปิ้นใส่รอบใส่อันอย่างตังปุ้นแล้วเนี่ยป่ามันน่าจะว่ายวนมาตังเฮานะเขาจะมีโอกาสมากขึ้นนะครับคอยอารมณ์นะ แล้วก็ต่อเลยแบบแล้วนะครับและตอนนี้ถึงเที่ยงวันแล้วครับไม่ใช่ว่าฝนแล้วตอนนี้คือมันไม่ได้ยินอย่างชัดอย่างเลยประเด็นนี้คือพายุเข้าเฮานะครับตอนนี้เนี่ยคือฝนตกนักขนาดตอนนี้เราไม่สามารถจะหาเบ็ดได้สักอย่างเลยนะครับตอนนี้เนี่ยคือเรากำลังนั่งรอเบ็ดจากที่เราเบ็ดกันมาได้ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับมีอาการอย่างสักอย่างส่วนทางบ้านเนี่ยต่อจากเจ้าหน้าตอนที่ฝนเนี่ยมาตกเนี่ยทางหมู่บ้านเปิดก็ได้เอาเมื่อโฮแดงมันมีงานเมื่อก็เอาโคมลอยโคมไฟสักอย่างนะครับเมื่อก็จูขึ้นฟ้าเนี่ยประเดี๋ยวที่ให้ตกเนี่ยเบอร์แล้วว่าฝนมันตกโดนนะมีฝนตกลงมาตุ้มตั้มเนี่ยฝนตกนี่ให้จะแปลงกับมือนะครับเพราะค่อนข้างจะเสียงดังถ้าเพื่อป่าตะโกมเนี่ยถ้าอย่ามุดหนีหาเข้าปืนก่อมายาลาเป็นก่อมายาลาแล้วร้อยครับก่อทักกระเชยไว้เรียบร้อยแล้วครับเลยนะเพื่อเขาเนี่ยเงียบปิ้งเลยคือบรรยากาศตอนเที่ยงเนี่ยก็มาดูน้ำฟุกน้ำแบบหัวเนี่ยมันใจฮะคือหัวเขาจะอู้ดังน้อยเมื่อมาได้ยินแต่รับการเดินทางลูกเชียงรายมาเป็นอย่างไรพ่องทักอื่นมันนี่เจ็บคอกันนะผมก็ดีใจ ดังด้วย ผมก็ดีใจนะครับผม
เพราะว่าได้เดินทางจากเชียงรายมาครับตั้งใจมาหาหน่อยโดยเฉพาะนะครับแล้วก็มาทำธุระตรงนี้ตัวเองนะครับ แล้วก็ตีมานี่ก็คือว่าเดี๋ยวมันเปียกฝนเนาะครับเนาะเพราะว่าช่วงก่อนเนี่ยผมก็เคยมาทำคลิปตัวน้อยนะครับเนาะแล้วต่ออย่างแล้วทีเนี้ยผมผ่านแกได้ปลานินเบอร์ไส้โลปลายปลาตะเพียนนะครับแล้วเขากับให้ร้องหมายแบบธรรมชาติพอผมก็ประสบความสำเร็จมา1 ขั้นนะครับเพราะว่าไอ้น้อยมันแกแซงไปก่อน1 แต้มนะครับแล้วก็แถมปลาพลาปลาสร้อยมาตัวสุดที่นะครับผมก็ใจแป้วละผมก็ยังสู้อยู่สรุปแล้วก็คือดีใจครับผมนะครับดีใจที่มาได้รวมทีได้ปักแห่งก้าวครับที่สำหรับผมเขานะครับในช่วงตอนเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวเราจะรอปลากันไปจนถึงช่วงมื้อแรงนะครับแต่ว่าในช่วงนี้นะเดี๋ยวก่อนเอามานี่ก่อนมาเพกันมั่วเลยเบ้ย ในที่วันนี้เนี่ยจะคาดแผนไปมาได้เลยนอกจากบัตรแต่งเต้าผู้เป้าขนมซึ่งตอนนี้ก็นั่งกินขนมอยู่นะแล้วก็มีน้องไปเห็นท่านเดิมน้องฟ้านะครับผมอยู่ทางด้านนี้นะแต่ยังดีครับตอนนี้เนี่ยบรรยากาศคือสุดยอดไปเลยบรรยากาศงานผิดตู้ก็แต่ว่าฝนตกครับช่วงนี้ก็อาจจะอู้กันแบบตามสไตล์บ้านๆหน่อยนะมองตัวนี้เราต้องมองแบบจากก็ได้แบบธรรมดาทำตัวธรรมดาธรรมชาติณตอนนี้นะครับผม ในช่วงตอนนี้นะครับขอต้อนรับพี่ๆนาทุกท่านเข้าสู่ช่วงเข้าครัวกับโมชิในทริปวันนี้เนี่ยผมได้รับเกียรติจากน้ำฟุกจากเชียงรายมาเข้าร่วมทริปต่อเข้าครัวตัวเฮานะผมในทริปวันนี้เนี่ยผมก็จะตัวใจน้ำฟุก1 อย่างเฮาจะทำเมนูที่น้ำฟุกอยากกินซึ่งเมนูที่น้ำฟุกอยากกินนั่นก็คือเมนูแบบง่ายๆเดี๋ยวง่ายๆนี่อย่างไรที่จริงมันก็เกิดหลายเมนูเนาะแต่ว่าเขาก็เอาแบบง่ายๆแบบบ้านๆนะครับก็คือเป็นปลาเผานะครับเพราะว่าอย่างที่อยากกินปลาเผาเพราะว่าคือถ้าเราไปซื้อตามกาดตามอย่างนี้เนาะนะครับมันก็สามารถซื้อมาเผาเองได้เลยแต่ว่านี่คือในความภาคภูมิใจโดยที่ว่าเราตกเองลงมือเองทำเองขับรถมาหาเองตั้งใจมาแบบเหตุการณ์นี้โดยเฉพาะเอาตรงเนี้ยทำเมนูง่ายๆมันจะภูมิใจในตัวเรานะคุณได้ดีครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่มเป็นการเซลล์เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยกับเมนูปลาเผาแก่เกลือ ครับผมแล้วนี่ก็คือปลาตะกรมที่เราได้กันนะครับตัวสีแดงนี่นะนี่เป็นฝีมือผมนะผมได้ปลาตัวนี้นะครับส่วนน้ำฟุกได้ปลาตัวนี้วันนี้เราจะเอาปลาตัวนี้ทำเป็นปลาเผานะครับส่วนปลาตัวนี้เนี่ยจะเก็บไว้ให้คุณแม่เปิ้ลเราก็เข้าในที่อื่นๆนะครับผม
ไม่อยากมา สำหรับช่วงสุดท้ายนี่นะครับผมกับน้าฟุกเนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่ๆนะทุกท่านนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนสุดท้ายนี่นะครับผมไว้มีโอกาสเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับในคลิปวันนี้ผมขอบคุณครับแล้วหาพบกันใหม่ครับผมในช่วงสุดท้ายเนี่ยผมเองนั้นอ่ะเราต้องขอบคุณเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเนี่ยผมเองก็ต้องขอบคุณพี่ๆนะทุกท่านนะครับเดี๋ยวอย่าไม่ได้หัวบุ๊กอ้าวสำหรับช่วงสุดท้ายนี่นะครับผมเองกับน้าฟุกเนี่ยก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมมาจนถึงสุดแล้วช่วงสุดท้ายนี่นะครับผมเอกนักฟุกเนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่ๆนะทุกท่านไอ้อย่างเนี่ย เดี๋ยวอุตส่าห์กัน การที่เราเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างอาจจะลำบากอยู่บ้างในครั้งแรก แต่ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย ไม่มีใครครับที่ประสบความสำเร็จในครั้งแรกที่ทำทุกคนย่อมมีการลงทุนกำไรและขาดทุนก่อนเสมอ ขอแค่เราพยายามเราก็เดินทางไปได้ครึ่งทางแล้ว